วัสดีค่ะก็มาพบกับแม่โบนะคะแห่งช่อง Nerd Kids อีกแล้วค่ะวันนี้นะคะแม่โบก็มีเทคนิคดีๆนะคะมาแชร์อีกแล้วนั่นก็คือเป็นเทคนิคนะคะบรรเทาอาการไอของลูกน้อยนะคะเคยสังเกตไหมคะเวลาที่ลูกน้อยของคุณเป็นหวัดนะคะหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะยิ่งช่วงตกดึกตอนกลางคืนนะคะ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 1 ตี 2เนี่ยเริ่มแล้วค่ะลูกก็จะเริ่มมีอาการไอเกิดขึ้นนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนกลางคืนอากาศจะเย็นความชื้นน้อยลงและใครที่นอนในห้องแอร์หรือว่าเปิดพัดลมจ่อก็อาจจะมีอาการไอเพิ่มมากขึ้นนั่นเองแล้วก็เทคนิคนะคะที่ช่วยบรรเทาอาการไอของลูกน้อยในตอนกลางคืนของแม่โบนะคะก็คือนี่เลยวิกนะคะจะช่วยบรรเทาอาการไอนะคะซึ่งแม่โบใช้วิกบรรเทาอาการไอในลูกน้อยมาบ่อยแล้วก็หลายครั้งมากค่ะก็คือตอนก่อนนอนนะคะแม่โบก็จะทาวิกนะคะตรงบริเวณฝ่าเท้าของลูกน้อยทั้งสองข้างนะคะจากนั้นก็นวดเบาๆนะคะแล้วก็สวมถุงเท้าให้ลูกนะคะเพียงเท่านี้นะคะจะรู้สึกว่าอาการไอของลูกน้อยลดลงเยอะเลยล่ะค่ะแล้วก็คืนนั้นลูกจะหลับได้ยาวนานมากแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงลูกไอด้วยค่ะประโยชน์ข้อถัดมาของวิกนะคะประโยชน์ของวิกนะคะจะช่วยทำให้การหายใจโล่งขึ้นเมื่อไหร่ที่ลูกน้อยคุณเป็นหวัดนะคะให้ทาวิกนะคะที่หน้าอกแล้วก็ลำคอนะคะจะทำให้การหายใจโล่งขึ้นบรรเทาอาการหวัดนะคะและนอกจากนี้นะคะวิกยังบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ด้วยนะคะวันไหนที่ลูกน้อยของคุณนะคะมีแอคทิวิตี้นะคะหรือว่าเล่นกิจกรรมมาเยอะแยะมากมายเลยคุณก็สามารถทาวิกนะคะแล้วก็นวดตัวให้ลูกน้อยนะคะแล้วก็สามารถทาได้ทั้งคืนเลยก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยให้น้องได้ด้วยค่ะและวิกนะคะยังป้องกันการรบกวนนะคะของสัตว์กัดต่อยได้ด้วยค่ะก็คือว่าวันไหนนะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะจะพาน้องนะคะออกไปทำกิจกรรมด้านนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะก็สามารถนะคะทาวิกนะคะบางๆนะคะตามบริเวณผิวหนังของน้องนะคะแล้วก็ตามเสื้อผ้าของน้องนะคะจะทำให้สัตว์กัดต่อยนะคะไม่มารบกวนลูกน้อยของคุณด้วยและเวลาที่โดนยุงกัดนะคะก็สามารถใช้วิกนะคะทาบริเวณตุ่มยุงนะคะจะช่วยบรรเทาอาการคันบริเวณยุงที่กัดได้ด้วยค่ะต่อให้วิกนะคะจะมีสารพัดประโยชน์แต่ก็ไม่ควรใช้ในเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปีนะคะเพราะว่าในวิกเองนะคะมีสารที่ชื่อว่าเมนทอลแล้วก็การบูค่ะเพราะเมื่อทาที่จมูกนะคะหรือว่าใต้จมูกของน้องนะคะจะเกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุทางเดินหายใจเกิดการอักเสบแล้วก็บวมเกิดขึ้นนะคะมีการผลิตเมือกออกมามากขึ้นทำให้น้องนะคะหายใจลำบากปอดบวมเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์นี้ห้ามใช้ในเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปีนะคะและนี่ก็คือวิกสวาโปรับนะคะสามารถบรรเทาอาการไอในลูกน้อยแล้วก็สารพัดประโยชน์เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามให้แม่โบด้วยนะคะ